จังบ่พี่น้องบ้านหนทางเที่ยวบ่ได้บ้านจังครับว่าบ้านเบิ่งดูบ้านห้องคอยเบิ่งนี่ปานนางเหงาสักมกอยู่บ้านว่าไว้แล้วเพิ่นว่าโตวานด้วยจิคังกะสมแบเอ้ยน้ำเพียงเข้าพุ่นไหมพุ่นน่ะเบิ่งยังปุ๊บคอสวมคักที่เดี๋ยวปุ๊บอยู่เอ้ยจะนายทับปันพุ่นน้ำมันสิรถบ่มื้อนี้บ่รถเนี่ยมื้อแรกสิมาอีกแล้วพุ่นเอ้ยเอาเป็นเอาจัดไปพี่น้องเอ้ยคักอยู่ดอกบาดนี้เล่นขี้แล้วบาดนี้